ณมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และภายใต้ผืนน้ำที่ลึกลงไปนั้นได้มีเมืองหนึ่งที่ทั้งมนุษย์บนพื้นดินและชาวสวรรค์บนชั้นฟ้าต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีเมืองแห่งนั้นเหล่ามนุษย์และเทวดาจะเรียกกันว่าเมืองน้ำโดยในเมืองน้ำหรือเมืองชลาไสยที่มีอาณาเขตที่ชัดเจนภายใต้มหาสมุทรที่กว้างไกลและมีมัจฉาหนุ่มตนหนึ่งขึ้นเป็นพระราชาซึ่งเขาเป็นที่รักใคร่และเคารพศรัทธาของเหล่าชาวเมืองเจ้าเมืองชลาไสยตนนี้มีชื่อว่ามัจฉราชเขานั้นเป็นหนุ่มวัยชกัน แต่มีนิสัยที่แตกต่างกับคนหนุ่มทั่วๆไปคือมีจิตใจที่เยือกเย็นและเป็นธรรมมัจฉราชจะพร่ำสอนชาวเมืองอยู่เสมอว่าอย่าออกไปเพ่นพ่านแถวเมืองไกลแม้แต่ใต้มหาสมุทรที่สามารถท่องเที่ยวไปได้ก็ไม่ควรจะออกไปเพ่นพ่านเพราะจะพบกับอันตรายหรืออาจจะนำความเสียหายมาถึงเมืองน้ำก็เป็นได้เหล่าชาวเมืองต่างก็เชื่อฟังมัจฉราชเป็นอย่างดีและไม่มีผู้ใดกล้าออกไปเพ่นพ่านไกลจากเขตเมืองชลาไสยหรือขึ้นไปยังเมืองมนุษย์มัจฉราชนั้นได้ปกครองเมืองชลาไสยอย่างสงบสุขเรื่อยมาและมัจฉราชเองก็มีน้องสาวอยู่ตนหนึ่งชื่อว่ามัชชิมาซึ่งเป็นสาวสวยสดใสและร่าเริงเธอเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในเมืองน้ำหลายต่อหลายตนแต่เธอก็ไม่คิดจะสนใจใยดีใครเลยแม้แต่ทหารคนสนิทของพี่ชายที่ชื่อว่าอัมพศที่เป็นคู่หมายกันมาตั้งแต่เด็กๆหญิงสาวก็ไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่นักเพราะมัชชิมาสนใจในเรื่องการแพทย์เธอจึงทุ่มเทเวลาทั้งหมดศึกษาพันไม้ใต้น้ำเพื่อสกัดไว้เป็นยารักษาโรคให้แก่ชาวเมืองน้ำแม้มัชฉราชนั้นจะรู้ว่าสมควรแก่เวลาที่มัชชิมาควรจะแต่งงานกับอัมพศได้แล้วแต่เขาก็ยังไม่กล้าบังคับจิตใจให้มัชชิมามาทำตามที่เขาต้องการได้เพราะเขารู้ดีว่าสิ่งที่น้องสาวกำลังทำอยู่นั้นก็สำคัญต่อความเป็นอยู่ของเหล่าชาวเมืองน้ำมัชฉราชเลยได้แต่ปลอบใจอัมพศเรื่อยมาและเพราะเขาเป็นเพื่อนกับอัมพศมาตั้งแต่เด็กๆทำให้อัมพศรับฟังเหตุผลทุกอย่างทั้งยังบอกว่าถ้ามัชชิมาไม่อยากแต่งงานด้วยเขาก็ไม่ว่าอะไรท่านไม่ต้องคิดมากเลยถ้าน้องมัชชิมาไม่ประสงค์จะแต่งงานกับข้าก็จะไม่ว่ากล่าวอันใดไม่ได้ดอกเจ้าเป็นเพื่อนสนิทของข้าและเป็นทหารที่เก่งด้วยพ่อกับแม่ของข้าเคยพูดไว้เช่นไรกับพ่อแม่ของเจ้าข้าก็จักต้องทำตามท่านได้โปรดอย่าบังคับน้องหญิงเลยมัชฉราชหัวเราะชอบใจเมื่อได้ยินน้ำเสียงห่วงใยมัชชิมาจากอัมพศเพราะเขารู้ดีว่าอัมพศนั้นรักน้องสาวของเขามากแค่ไหนบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมัชชิมาไม่เห็นถึงความรักและความห่วงใยที่อัมพศมีให้แต่อย่างไรเสียมัชชิมาก็ไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจอัมพศสิ่งนี้ทำให้มัชฉราชมั่นใจว่าสักวันหนึ่งทั้งสองตนจะต้องได้แต่งงานกันและวันนั้นจะเป็นวันที่เขามีความสุขอย่างที่สุดแต่จริงๆแล้วมัชชิมานั้นรู้สึกถูกใจอัมพศอยู่ไม่น้อยเพราะเขาเป็นคนดีและห่วงใยเธอเสมอมาแม้บางครั้งหญิงสาวจะทดสอบความเข้มแข็งในจิตใจของอัมพศด้วยวิธีการต่างๆนานาอย่างเช่นไปอาบน้ำที่บ่อส่วนตัวและปล่อยให้เขายืนเฝ้าอยู่ไม่ห่างแล้วเธอก็แกล้งเปิดเผยเนื้อตัวแต่อัมพศก็ยังรักษาท่าทีและท่าทางไว้ตลอดเวลาอีกทั้งยังเอ่ยปรามเธอในเรื่องการระมัดระวังตัวเองจนหญิงสาวต้องยิ้มขำอยู่บ่อยๆบางครั้งเธอก็แกล้งถึงเนื้อถึงตัวแต่อัมพศก็ไม่เคยฉวยโอกาสแม้แต่ครั้งเดียวจึงทำให้มัชชิมาคิดว่าบุรุษคนนี้แหละที่จะเป็นคู่ชีวิตของเธอแต่เธอนั้นยังไม่พร้อมจะแต่งงานและภารกิจของเธอก็ยังไม่เสร็จสิ้น
ตอนนี้เธอต้องการสกัดยาตัวหนึ่งที่เป็นสุดยอดของยาไว้เพื่อรักษาชาวเมืองน้ำและพืชสมุนไพรใต้น้ำนั้นก็มีไม่เพียงพอที่จะผสมผสานให้ออกมาเป็นตัวยาได้มัชชิมาได้ศึกษาตำราการแพทย์โบราณของเมืองชลาไสยจนได้รู้ว่าต้องนำพืชชนิดหนึ่งซึ่งงอกงามอยู่บนแผ่นดินเมืองมนุษย์มาทำเป็นตัวยาเมื่อมัชชิมาได้อ่านตำราแล้วก็ต้องคิดหนักเพราะมั่นใจว่าพี่ชายจะต้องไม่อนุญาตให้เธอขึ้นไปยังเมืองมนุษย์อย่างแน่นอนแต่เธอนั้นสัญญาไว้กับตัวเองแล้วว่าจะต้องสกัดตัวยาให้สำเร็จหญิงสาวจึงคบคิดไตร่ตรองอยู่หลายวันว่าจะทำเช่นไรที่จะสามารถขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ได้และเธอก็คิดว่าทางเดียวที่จะขึ้นไปได้ก็คือหนีขึ้นไปและเธอจะพานางกำนันคนสนิทไปด้วยเพื่อจะได้ช่วยเหลือกันและกลับลงเมืองน้ำโดยเร็วแต่การลักลอบพูดคุยกันของมัชชิมากับนางกำนันนั้นอัมพศก็สืบรู้จนได้และได้นำเรื่องไปกราบทูลให้มัชชราชทราบเมื่อมัชชราชรู้เรื่องเขาก็ไม่พอใจเพราะน้องสาวนั้นกำลังฝ่าฝืนกฎที่เขาตั้งไว้หลังจากที่อัมพศสังเกตสีหน้าและแววตาของเพื่อนแล้วก็พอจะรู้ได้ว่าเพื่อนนั้นโกรธน้องสาวของตัวเองไม่น้อยเขาจึงบอกว่าทุกสิ่งที่มัชชิมาทำก็เพื่อส่วนรวมและเธอก็มีเจตนาดีถึงแม้วิธีการจะไม่ถูกต้องท่านอย่าได้ลงโทษน้องหญิงเลยและข้าจะอาสาตามไปดูแลน้องหญิงเองวันรุ่งขึ้นเมื่อมัชชิมาและนางกำนันแอบว่ายน้ำออกไปอัมพศก็ว่ายน้ำตามไปห่างๆเพื่อไม่ให้หญิงสาวรู้ตัวจนกระทั่งไปถึงชายฝั่งของมหาสมุทรมัชชิมาและนางกำนันได้กลายร่างเป็นมนุษย์ทั้งคู่เดินขึ้นไปบนชายหาดส่วนอัมพศที่ว่ายน้ำตามไปถึงก็แอบไปนั่งมองดูทั้งคู่อยู่ที่พุ่มไม้เจ้าไปดูตรงโน้นทีพันไม้ชนิดนี้อยู่บริเวณชายฝั่งนี้แหละมัชชิมาบอกให้นางกำนันเดินไปสำรวจอีกทางด้านหนึ่งส่วนตนเองนั้นก็รีบเดินไปดูอีกด้านทั้งคู่ดูรีบร้อนลุกลนโดยเฉพาะมัชชิมาที่หันซ้ายหันขวาตามหาพันธุ์พืชที่ต้องการจนอัมพศที่แอบมองอยู่นั้นรู้สึกสงสารเพราะเขารู้ดีว่าหญิงสาวไม่ได้อยากขึ้นมาสักเท่าไหร่แต่เพราะนางอยากทำงานให้สำเร็จจึงยอมเสี่ยงในครั้งนี้ชายหนุ่มนั่งมองดูรายรอบอย่างระมัดระวังจนกระทั่งได้ยินเสียงมัชชิมาตะโกนบอกนางกำนันว่าเจอแล้วเขาจึงรู้สึกโล่งใจแต่ทันใดนั้นจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบไปทั่วทั้งชายฝั่งและได้มีเทวดาหนุ่มตนหนึ่งพุ่งเข้าไปหามัชชิมาที่ยืนตกตะลึงอยู่เมื่อนางกำนันเห็นว่าเทวดาตนนั้นเข้าไปใกล้มัชชิมาเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็กลับถูกเทวดาตนนั้นวาดมือใส่และร่างของเธอก็ลอยละลิ้วไปตกลงบนพื้นทรายนางกำนันกระเสือกกระสนลุกขึ้นเพื่อจะเข้าไปช่วยมัชชิมาอีกครั้งแต่มัชชิมาได้ตะโกนบอกให้เธอรีบว่ายน้ำกลับไปยังเมืองชลาไสยนางกำนันนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็รีบวิ่งออกไปและกระโจนลงน้ำแหวกว่ายหนีไปอย่างรวดเร็วส่วนมัชชิมานั้นเธอยืนกำต้นไม้ไว้แนบอกและทำท่าจะวิ่งหนีออกมาแต่ก็ถูกเทวดาหนุ่มตนนั้นเย้าหยอกและเข้าประชิดตัวแต่ก่อนที่เทวดาตนนั้นจะถึงตัวของหญิงสาวอัมพศก็ได้เข้ามาขวางไว้และขอร้องให้ปล่อยเขากับมัชชิมาไปทำไมข้าจะต้องปล่อยพวกเจ้าโดยเฉพาะคนสวยคนนี้ถึงแม้เจ้าจะเป็นปลาแต่ข้าก็ไม่ถือนะไปอยู่กับข้าเสียเถิดข้าเป็นถึงเทวดาเชียวนะนางเป็นคู่หมายของข้าและได้โปรดปล่อยพวกเรากลับไปข้าไม่สนและข้าก็ไม่ปล่อย
ข้าเตือนแล้วนะองค์อมรินทร์เทวดาจอมกระล่อนคิดว่าอัมพสนั้นคงไร้ฝีมือแต่เขาคิดผิดเพราะเมื่อต่อสู้กันแล้วเขากลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จนรู้สึกเสียหน้าและรีบบินหนีขึ้นสวรรค์ไปส่วนอัมพสก็รีบพามัชฌิมากลับไปยังเมืองชลาไสยเมื่อไปถึงทั้งสองตนก็เห็นนางกำนันกำลังนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ต่อหน้ามัชฌราชที่มีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่แต่พอเห็นอัมพสจูงมือมัชฌิมาเดินเข้ามาเขาก็มีสีหน้าดีขึ้นน้องขออภัยพี่ชายน้องไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายเช่นนี้โชคดีที่ท่านอัมพสไปช่วยข้าไว้ได้ทันแล้วเจ้าจะตอบแทนอัมพสเช่นไรมัชฌิมามองพี่ชายอย่างงงๆแต่พอเห็นมัชฌราชมองหน้าอัมพสด้วยสีหน้ายิ้มและอัมพสเองก็ยิ้มกริ่มออกมาหญิงสาวเลยรู้ความในนั้นเธอทำสีหน้าไม่ชอบใจและค้อนให้หนุ่มทั้งสองที่เห็นพ้องต้องกันมัชฌราชและอัมพสรู้สึกเอ็นดูในท่าทางของหญิงสาวทั้งคู่หัวเราะชอบใจที่สามารถจัดการให้มัชฌิมายอมแต่งงานได้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆหลุดออกจากปากเลยจากนั้นไม่นานงานแต่งงานระหว่างอัมพสกับมัชฌิมาก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเมืองชลาไสยก็เต็มไปด้วยความรื่นเริงเพราะเป็นการจัดงานฉลองให้กับมัชฌิมาด้วยที่เธอได้สกัดยาชนิดใหม่จนสำเร็จอัมพสนั้นมีความสุขมากและเพิ่งจะรู้ว่ามัชฌิมานั้นก็มีใจให้กับตนเช่นกันหลังงานแต่งงานทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ทั้งมัชฌราชและอัมพสก็รู้ดีว่าองค์อมรินทร์คงจะไม่ยอมอย่างแน่นอนเพราะเทวดาตนนั้นเป็นเทวดากระล่อนบนชั้นพิมานที่ชอบสร้างแต่เรื่องไม่ดีให้ชั้นสวรรค์ต้องมีมนทินอยู่บ่อยครั้งและครั้งนี้มัชฌราชเชื่อว่าองค์อมรินทร์จะต้องคิดแก้แค้นอย่างแน่นอนและก็เป็นไปตามที่มัชฌราชคิดไว้เพราะไม่นานนักเขาก็ได้ข่าวว่ามีกองทัพจากเมืองภูมิราชที่เป็นเมืองมนุษย์และนำทัพด้วยท้าวภูมิรินทร์ได้ยกทัพมาถึงชายฝั่งมหาสมุทรแล้วและกำลังรวบรวมทหารดีมีวิชาลงไปยังเมืองชลาไสยเพื่อจัดการกับมัชฌราชและอัมพสเพราะท้าวภูมิรินทร์นั้นถูกองค์อมรินทร์ยุแย่โดยบอกว่าเมืองชลาไสยกำลังคิดการใหญ่เพื่อจะเป็นใหญ่บนแผ่นดินด้วยเพราะได้ส่งทหารออกมาสอดแนมบนชายฝั่งแล้วและท้าวภูมิรินทร์เองก็รู้ดีถึงความเก่งกาจของมัชฌราชกับทหารแห่งเมืองน้ำนั้นว่ามีความน่ากลัวอยู่ไม่น้อยเขาเลยคิดที่จะเล่นงานก่อนเมื่อมัชฌราชรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาก็คิดจะไปพบท้าวภูมิรินทร์เพื่ออธิบายความทุกอย่างแต่กลับมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นโดยมีลมพายุฝนพัดกระหน่ำอย่างหนักบริเวณแถบชายฝั่งและทำให้กองทัพของท้าวภูมิรินทร์ปั่นป่วนจนต้องถอยร่นกลับไปตั้งหลักที่เมืองซึ่งเขาคิดว่าเหตุการณ์พายุฝนนั้นเกิดจากฝีมือของมัชฌราชซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยแต่เป็นฝีมือขององค์อมรินทร์เองที่ต้องการปั่นหัวให้ทั้งสองฝ่ายห้ำหั่นกันมัชฌราชนั้นรู้ดีจึงได้เดินทางไปยังเมืองภูมิราชเพื่อพูดคุยให้ท้าวภูมิรินทร์ได้ทราบความจริงโดยสั่งให้อัมพสนั้นอยู่ดูแลเมืองชลาไสยแต่พอไปถึงเขาก็ถูกทำร้ายโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวจากทหารที่มีวิชาดีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะที่เขากระเสือกกระสนหนีเพื่อจะกลับไปยังเมืองชลาไสยแต่ก็หนีไปได้ยากเพราะมีทหารอยู่เต็มเมืองไปหมดมัชฌราชนั้นกำลังจะจนหนทางแล้วแต่จู่ๆเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาวคนหนึ่งและหญิงสาวคนนั้นก็ได้จัดหาในสิ่งที่ต้องการให้นั่นคือน้ำค้างบริสุทธิ์เพื่อนำมาปรุงกับยารักษาตนเองจากนั้นมัชฌราชก็รักษาตนเองจนหาย
และซาบซึ้งในการช่วยเหลือจากหญิงสาวเขาได้กล่าวขอบคุณและบอกว่าสักวันจะตอบแทนน้ำใจกลับคืนมัจฉราชคิดหาช่องทางเพื่อจะพูดคุยกับท้าวภูมิรินทร์จนสุดท้ายก็ได้พบกันและได้พูดคุยกันจนเข้าใจในที่สุดเมื่อเข้าใจกันดีแล้วท้าวภูมิรินทร์ก็ได้ส่งสารไปถึงสวรรค์เพื่อแจ้งถึงความประพฤติขององค์อมรินทร์ไม่นานนักทั้งมัจฉราชและท้าวภูมิรินทร์ก็ได้ข่าวว่าองค์อมรินทร์นั้นถูกลงโทษและกักตัวอยู่บนสวรรค์ไม่ให้ได้ไปไหนมาไหนเหมือนเช่นที่ผ่านมาข้าต้องขอโทษอย่างที่สุดในความเข้าใจผิดถ้าข้าทำการสิ่งใดเพื่อเป็นการไถ่โทษได้ก็จงบอกแก่ข้าไม่ต้องการสิ่งใดดอกขอแค่ทั้งสองเมืองเป็นมิตรที่ดีต่อกันข้าก็ดีใจแล้วท้าวภูมิรินทร์ยังคงไม่สบายใจเพราะอยากจะทำอะไรก็ได้เพื่อจะไถ่โทษจนกระทั่งเขาได้เห็นสายตาของมัจฉราชที่มองไปยังหลานสาวของเขาซึ่งเป็นหญิงสาวที่ได้ช่วยเหลือมัจฉราชไว้นั่นเองเมื่อเขาเห็นสายตาที่แสดงความพึงพอใจออกมาก็คิดได้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่คงจะพอไถ่โทษได้แล้วข้าอยากให้เราทั้งสองเมืองแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นโปรดรับหลานสาวของข้าเป็นสนมของเจ้าเถิดข้ารับนางเป็นสนมไม่ได้ดอกนางต้องเป็นมเหสีของข้าเท่านั้นท้าวภูมิรินทร์ถูกใจในคำพูดนั้นและหัวเราะร่าออกมาไม่นานหลังจากนั้นพิธีแต่งงานก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มัจฉราชได้แต่งงานกับฉัตรริกาที่เป็นหลานสาวของท้าวภูมิรินทร์และเขาได้สัญญาว่าจะดูแลนางอย่างดีที่สุดมัจฉราชได้พักอยู่ที่เมืองภูมิราชระยะหนึ่งและได้ขอตัวกลับไปยังเมืองชลาไสยโดยพาฉัตรริกาไปด้วยฉัตรริการู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวเพราะเธอนั้นเป็นมนุษย์แถมยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกเธอครุ่นคิดอย่างหนักว่าจะเดินทางไปยังเมืองน้ำกับมัจฉราชได้อย่างไรข้าจะไปกับท่านได้อย่างไรข้าเป็นมนุษย์ข้าว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องห่วงน้องหญิงเจ้าเป็นเมียข้าแล้วรับรองเจ้าไม่จมน้ำดอกแล้วข้าจะหายใจในน้ำได้อย่างไรกันข้าจะหายใจแทนเจ้าเองไปกันเถอะมัจฉราชพาฉัตรริกาแหวกว่ายน้ำดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆจนถึงเมืองชลาไสยและที่นั่นชาวเมืองต่างให้การต้อนรับเธอเป็นอย่างดีและได้รับการดูแลจากมัชชิมาอย่างใกล้ชิดจนเธอรู้ธรรมเนียมของเมืองชลาไสยทุกอย่างหลังจากนั้นไม่นานมัชชิมาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวแก่อัมพสและฉัตรริกาได้ให้กำเนิดลูกชายแก่มัจฉราชแล้วทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขณที่เมืองน้ำใต้มหาสมุทรแห่งนั้น